อเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านสงครามนี้ใครชนะคุณโยมเห็นเถียงกันน่าดูเลยบอกประเทศนี้บอกประเทศนี้แล้วจริงๆใครชนะเชียร์กันอย่างบอลโลกเลยนะมันไม่มีใครชนะโยมมันมีแต่ความพ่ายแพ้มีแต่การสูญเสียชีวิตสูญเสียครอบครัวนะเสียอกเสียใจเศร้าใจคุณโยมอยากให้ได้แง่คิดเลยพุทธกาลไปอีกกุฏฏานบัณฑิตเขาแสวงหาสัจธรรมธรรมที่แท้จริงแต่ว่ายังไม่มีพุทธศาสนาในช่วงนั้นเขาก็หาวิธีการไปเรื่อยบวชไปทีแล้วก็พอหน้าฝนก็นึกได้ว่าโอ้ยเราจะต้องปลูกข้าวฟ่างปลูกเลยก็ศึกมาทีบวชไปทีศึกมาทีอยู่ประมาณ6 รอบรอบที่7คิดในใจว่ารอบนี้บวชแล้วจะต้องไม่ศึกแล้วดังนั้นก็ทิ้งเครื่องมือทุกอย่างเมล็ดพันธุ์จอบเพี้ยนโยนลงแม่น้ำคงคาไปเลยหลับตาแล้วโยนลงไปเลยไม่ต้องรู้ว่ามันลงไปทางไหนแล้วก็ค่อยลืมตาขึ้นมาตะโกนดังลั่นเราชนะแล้วเราชนะแล้วดีใจมากเจ้าเมืองพาราณสีอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพิ่งปราบกบฏมาแต่ไกลก็คิดว่าใครเนาะมาพูดขัดหูเรามาชนะอะไรตรงนี้เราสิชนะแท้จริงรีบขี่ม้ามาถามเจ้าชนะอะไรข้าชนะใจข้าที่ไม่ต้องกลับมาทำอาชีพอีกข้าจะไปบวชแสวงหาธรรมที่แท้จริงเจ้าเมืองพาราณสีบอกมันจะดีกว่าข้ายังไงข้าเนี่ยปราบคนมาได้ทั่วแคว้นดินแดนต่างๆแล้วกำลังจะขยายไปอีกก็นี่แหละท่านไม่ชนะเพราะยิ่งท่านชนะแต่ความโลภข้างในท่านยิ่งเพิ่มท่านยิ่งอยากขยายเข้าไปอีกนั่นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงชัยชนะที่แท้จริงมันต้องชนะในใจชัยชนะใดที่กลับมาแพ้อีกไม่ใช่ชัยชนะที่ดีชัยชนะใดที่ไม่กลับมาแพ้อีกนั่นคือชัยชนะที่ดีเราต้องเช็คให้ดีๆว่าเราชนะแบบใดถ้าเราชนะความโลภความโกรธความหลงได้นั่นคือชัยชนะที่ดีฝึกชัยชนะนั้นได้จากการนึกพุทโธทำสมาธิเมื่อนึกไปแล้วอาจจะไปคิดเรื่องอื่นดึงกลับมาให้ชนะซะด้วยพุทโธอีกครั้งหนึ่งชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างจนวันหนึ่งมันตั้งหลักได้มันชนะอยู่เรื่อยๆไม่ใช่หลักที่ตั้งบนกองแกบแต่เป็นหลักที่ฝังแน่นอยู่บนปฐพีลึกเข้าไปจนหนักแน่นนั่นคือชัยชนะที่เกิดจากการฝึกฝนที่แท้จริงนะวันดีคืนดีมันอาจจะแพ้บ้างแต่วันดีคืนดีมันอาจจะชนะบ้างแต่เมื่อเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งที่มันชนะทั้งความโลภความโกรธความหลงจนสูงที่สุดก็คือพระนิพพานนั่นคือชัยชนะที่สูงที่สุดแล้วดังนั้นอยากให้เป็นแง่คิดว่าเรานั้นอยากจะพบกับชัยชนะที่แท้จริงมันจะต้องทำให้เกิดความเมตตาความให้อภัยความสามัคคีซึ่งกันและกันนี่คือการอยู่เย็นเป็นสุขนี่คือชัยชนะที่แท้จริงจากการเริ่มต้นด้วยการฝึกชนะด้วยนึกพุทโธจากการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร